ถ้าใครที่ได้ดูหนัง The Odyssey ของคริสโตเฟอร์ โนแลนจะต้องสะดุดตากับชายรูปร่างสูงใหญ่ในชุดเกราะดำคนนี้ด้วยออร่าความยิ่งใหญ่ความดุดันมาเต็มขนาดนี้ทุกคนก็ต้องอยากรู้จักเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับคลิปนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกองทัพกรีกนามว่าอากาเมมนอนครับชายคนนี้นำกองทัพกรีกข้ามทะเลไปทำสงครามนานถึง10 ปีเขาเห็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ล้มตายเห็นกำแพงเมืองทรอยพังลงและสุดท้ายก็เดินทางกลับบ้านในฐานะผู้ชนะแต่สิ่งที่อากาเมมนอนไม่รู้ก็คือสงครามที่อันตรายที่สุดของเขาไม่ได้รออยู่ที่ทรอยแต่มันกำลังรอเขาอยู่ในบ้านของตัวเองลองย้อนเวลากลับไปมากกว่า 3,000 ปีสู่โลกของกรีซยุคสำริดเบื้องหน้าของเราคือป้อมปราการขนาดมหึมาบนเนินเขากำแพงสร้างจากก้อนหินใหญ่จนคนกรีกรุ่นหลังเชื่อว่ามนุษย์ธรรมดาไม่มีทางยกมันขึ้นมาได้และต้องเป็นฝีมือของเหล่ายักษ์ไซคลอปส์เท่านั้นนี่คือไมซินีหนึ่งในศูนย์กลางที่ทรงอำนาจและมั่งคั่งที่สุดของโลกกรีกยุคสำริดซึ่งซากเมืองจริงยังคงตั้งอยู่บนแผ่นดินกรีซจนถึงทุกวันนี้แต่ชายที่เรากำลังจะพูดถึงนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างประวัติศาสตร์กับตำนานในบทกวีของโฮเมอร์และเรื่องเล่ากรีกยุคต่อมาอากาเมมนอนคือกษัตริย์แห่งไมซินีเป็นพี่ชายของเมเนเลอัสและเหนือสิ่งอื่นใดเขาคือชายที่ได้รับหน้าที่รวบรวมเหล่ากษัตริย์และนักรบจากทั่วโลกกรีกเพื่อเดินทางไปทำสงครามกับเมืองทรอยแต่หากเรามองชีวิตของเขาตั้งแต่ต้นจนจบสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่สงครามเพราะแทบทุกครั้งที่อากาเมมนอนก้าวเข้าใกล้ชัยชนะเขาจะทิ้งใครบางคนเอาไว้ข้างหลังพร้อมเหตุผลที่จะเกลียดเขามากขึ้นเรื่อยๆและเหตุผลแรกนั้นเกิดขึ้นก่อนที่เรือลำแรกจะออกจากฝั่งเสียอีกก่อนสงครามทรอยอากาเมมนอนดูเหมือนจะมีทุกอย่างที่กษัตริย์คนหนึ่งต้องการมีอำนาจเมืองที่มั่งคั่งกองทัพและครอบครัวภรรยาของเขาคือไคลเทมเนสตาน้องสาวของเฮเลนแห่งสปาร์ตาทั้งสองมีลูกหลายคนและในเรื่องเล่าที่เราคุ้นเคยที่สุดหนึ่งในนั้นคือหญิงสาวชื่ออิฟิจิไนอารวมถึงอิเล็กตราและออเรติสแต่ราชวงศ์นี้มีอดีตที่มืดมนอย่างไม่น่าเชื่ออากาเมมนอนเป็นคนใน House of Atreus ครอบครัวที่เรื่องเล่ากรีกเต็มไปด้วยการหักหลังการฆาตกรรมและการแก้แค้นระหว่างญาติพี่น้องคนรุ่นก่อนของเขาฆ่ากันเพื่อแย่งชิงอำนาจหลอกลวงและในเรื่องที่โหดร้ายที่สุดเรื่องหนึ่งของตำนานกรีกเอเทรียสพ่อของอากาเมมนอนถึงกับแก้แค้นไทเรสทีสน้องชายด้วยการฆ่าลูกของไทเรสทีสก่อนนำเนื้อไปประกอบอาหารให้ผู้เป็นพ่อกินโดยไม่รู้ตัวนับตั้งแต่นั้นมา House of Atreus จึงกลายเป็นภาพแทนของครอบครัวที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากวงจรแห่งการแก้แค้นได้และไม่นานอากาเมมนอนก็จะเพิ่มเรื่องราวของตัวเองเข้าไปในวงจรนั้นทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อเฮเลนภรรยาของเมเนเลอัสเดินทางจากสปาร์ตาไปยังทรอยพร้อมกับเจ้าชายปารีสไม่ว่าเราจะเรียกมันว่าการลักพาตัวการหลบหนีไปกับคนรักหรือการแทรกแซงของเทพเจ้าก็ตามสิ่งที่ตามมาก็คือเมเนเลอัสต้องการภรรยาของเขากลับคืนมากษัตริย์และวีรบุรุษจากหลายดินแดนถูกเรียกตัวนักรบที่เก่งกาจที่สุดในหมู่ชาวกรีกและเหนือกษัตริย์เหล่านั้นมีชายคนหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้นำกองทัพอากาเมมนอนชายผู้จะนำกองเรือขนาดมหึมาข้ามทะเลเอเจียนไปยังทรอยแต่ก่อนกองทัพจะออกเดินทางสิ่งที่ไม่คาดคิดกลับเกิดขึ้นเรือของพวกเขาออกจากฝั่งไม่ได้เพราะลมได้หยุดพัดลงลองจินตนาการภาพชายฝั่งที่ออลิสเรือจำนวนมากเรียงรายจนสุดสายตาเสากระโดงตั้งนิ่งผ้าใบไม่ขยับทหารหลายพันคนรออยู่บนชายหาดวันแล้ววันเล่าผ่านไปก็ยังไม่มีลมพัดมากองทัพที่ถูกเรียกมาจากทั่วกรีซไม่สามารถเดินทางไปไหนได้ในตำนานอีเลียดเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นภายหลังนักพยากรณ์แคลคัสเปิดเผยว่าเทพีอาร์เทมิสกำลังโกรธอากาเมมนอนและหากเขาต้องการให้กองเรือเดินทางต่อไปได้ราคาที่ต้องจ่ายก็คือสิ่งที่ไม่มีพ่อคนไหนอยากได้ยินเขาต้องสังเวยลูกสาวของตัวเองนั่นก็คืออิฟิจิไนอาเรื่องของอิฟิจิไนอามีหลายเวอร์ชั่นบางเรื่องเล่าว่าเธอถูกสังเวยจริงขณะที่อีกสายเรื่องหนึ่งเล่าว่าอาร์เทมิสช่วยเธอไว้ในวินาทีสุดท้ายแล้วนำกวางมาวางแทน
แต่สำหรับโศกนาฏกรรมของครอบครัวอากาเมมนอนสิ่งสำคัญคือไคเทมเนสตราเชื่อว่าสามีของเธอพร้อมจะยอมเสียลูกสาวเพื่อให้กองทัพของเขาเดินทางไปทรอยได้อากาเมมนอนส่งข่าวให้อิฟิจิไนอาเดินทางมาที่ออลิสโดยใช้เรื่องการแต่งงานกับอะคิลิสเป็นข้ออ้างไคเทมเนสตราเดินทางมาพร้อมกับลูกสาวลองมองภาพนี้จากสายตาคนเป็นแม่เธอคิดว่ากำลังจะพาลูกสาวมางานแต่งงานแต่เมื่อมาถึงเธอกลับพบแท่นบูชานักรบหลายพันคนและสามีที่กำลังจะเลือกระหว่างครอบครัวกับสงครามท้ายที่สุดอากาเมมนอนเลือกกองทัพไม่ว่าอิฟิจิไนอาจะตายจริงหรือได้รับความช่วยเหลือตามเวอร์ชั่นไหนสำหรับไคเทมเนสตราบางสิ่งมันแตกสลายไปแล้วจากนั้นลมก็กลับมาใบเรือเริ่มกางออกเสียงตะโกนดังขึ้นตามแนวชายฝั่งกองเรือกรีกออกเดินทางสู่ทรอยอากาเมมนอนอาจคิดว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดได้ผ่านพ้นไปแล้วแต่ในความเป็นจริงวันนั้นเองเขาได้สร้างศัตรูที่อันตรายที่สุดในชีวิตของเขาเอาไว้ข้างหลังเมื่อกองทัพกรีกมาถึงชายฝั่งของทรอยสงครามไม่ได้จบเร็วอย่างที่ใครคาดคิด1 ปีผ่านไปหลายปีผ่านไปสงครามยืดเยื้อจนเข้าสู่ปีที่10และนี่คือช่วงเวลาที่อีเลียดของโฮเมอร์เริ่มต้นขึ้นน่าสนใจว่าอีเลียดไม่ได้เริ่มด้วยการลักพาตัวเฮเลนและไม่ได้เล่าการล่มสลายของทรอยมันเริ่มจากความโกรธและคนที่จุดชนวนความโกรธนั้นก็คืออากาเมมนอนเมื่ออากาเมมนอนถูกบังคับให้คืนไครซีอิสซึ่งเป็นเฉลยของเขาตัดสินใจเอาไบรซีอิสเฉลยที่ถูกมอบให้อะคิลิสมาเป็นของตัวเองแทนสำหรับเราในปัจจุบันการถกเถียงว่าเฉลยคนไหนเป็นของใครฟังดูโหดร้ายอยู่แล้วและมันสะท้อนโลกของสงครามที่อีเลียดบรรยายแต่สำหรับอะคิลิสประเด็นนี้ยังเป็นเรื่องของเกียรติและสถานะต่อหน้ากองทัพทั้งหมดอากาเมมนอนไม่ได้เพียงเอาไบรซีอิสไปแต่เขากำลังประกาศว่าไม่ว่าอะคิลิสจะเป็นนักรบที่เก่งแค่ไหนคนที่มีอำนาจเหนือเขาก็คือกษัตริย์อะคิลิสเดือดดาลความโกรธของเขารุนแรงถึงขั้นเกือบหันอาวุธใส่อากาเมมนอนก่อนที่จะหยุดตัวเองและท้ายที่สุดเขาปฏิเสธที่จะออกไปรบต่อนี่คือปัญหาใหญ่เพราะอากาเมมนอนอาจเป็นผู้บัญชาการสูงสุดแต่อะคิลิสคืออาวุธที่อันตรายที่สุดของกองทัพกรีกเมื่อเขาหายไปจากสนามรบสถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนกองทัพโทรจันบุกหนักขึ้นนักรบกรีกถูกผลักกลับการต่อสู้เข้าใกล้เรือของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆกองทัพที่เดินทางข้ามทะเลมาเพื่อทำลายทรอยกลับต้องต่อสู้เพื่อไม่ให้เรือของตัวเองถูกเผาและอีกครั้งปัญหาใหญ่ที่สุดของอากาเมมนอนไม่ได้เกิดจากศัตรูแต่มาจากการตัดสินใจของเขาเองหลังจากพาโตคลัสสหายคนสำคัญของอะคิลิสถูกสังหารทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอะคิลิสกลับเข้าสู่สงครามเฮกเตอร์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ของทรอยถูกฆ่าแต่สงครามยังคงดำเนินต่อไปและเรื่องราวหลังจากเหตุการณ์ในอีเลียดถูกเล่าต่อผ่านวรรณกรรมกรีกอื่นๆอีกหลายชิ้นท้ายที่สุดทรอยก็ล่มสลายภาพของคืนสุดท้ายกลายเป็นหนึ่งในฉากที่โด่งดังที่สุดของโลกโบราณเมืองที่เคยยืนหยัดต่อต้านกองทัพกรีกมานานหลายปีถูกเจาะเข้าจากภายในประตูถูกเปิดนักรบทะลักเข้าสู่ถนนแสงจากเปลวไฟสะท้อนบนกำแพงเมืองบ้านถูกปล้นผู้คนวิ่งหนีและราชวงศ์ของทรอยก็ถูกทำลายในโลกจริงนักโบราณคดีพบเมืองยุคสำริดหลายชั้นอยู่ที่แหล่งโบราณคดีทรอยในตุรกีปัจจุบันแต่การเชื่อมโยงเหตุการณ์ทางโบราณคดีเหล่านั้นเข้ากับสงครามที่โฮเมอร์เล่ายังไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถยืนยันตรงๆได้แต่สำหรับโลกของตำนานมีเพียงอย่างเดียวอากาเมมนอนชนะแล้วหลังสงครามยาวนานนับ10 ปีเขากำลังจะกลับไมซินีพร้อมชื่อเสียงทรัพย์สมบัติและเฉลยจากทรอยหนึ่งในนั้นคือคาสซันดราเจ้าหญิงแห่งทรอยผู้ซึ่งตามตำนานได้รับความสามารถในการมองเห็นอนาคตแต่พรนั้นมาพร้อมคำสาปเธอมองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้แต่จะไม่มีใครเชื่อเธอและเมื่อเรือของอากาเมมนอนแล่นกลับไปทางกรีซคาสซันดรากำลังเข้าใกล้สถานที่แห่งหนึ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นคือพระราชวังไมซินีสถานที่ที่เธอมองเห็นความตายของตัวเองรออยู่10 ปีเป็นเวลาที่ยาวนานเด็กสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่เมืองสามารถเปลี่ยนไปและความเศร้าก็สามารถกลายเป็นความเกลียดชังได้ตลอดช่วงเวลาที่อากาเมมนอนอยู่ที่ทรอย
คลายเทมเนสตรายังคงอยู่ที่บ้านและความทรงจำเรื่องอิฟิจิไนอาไม่เคยหายไปไคลเทมเนสตรามีความสัมพันธ์กับชายที่ชื่ออีจิสทัสแต่อีจิสทัสไม่ได้เป็นเพียงชายคนใหม่ที่เข้ามาแทนที่อากาเมมนอนเขาคืออีกด้านหนึ่งของคำสาป House of Atreus ครอบครัวของเขามีความแค้นกับสายของอากาเมมนอนมาตั้งแต่รุ่นก่อนดังนั้นในพระราชวังแห่งนี้จึงมีคนสองคนที่ต่างมีเหตุผลต้องการเห็นกษัตริย์ตายคนหนึ่งต้องการล้างแค้นให้ลูกสาวอีกคนต้องการล้างแค้นให้ครอบครัวและแล้วหลังจากรอคอยมานาน10 ปีข่าวก็มาถึงทรอยล่มแล้วอากาเมมนอนกำลังกลับบ้านสำหรับชาวไมซินีนี่คือวันที่กษัตริย์กลับบ้านพร้อมชัยชนะแต่สำหรับไคลเทมเนสตรานี่คือวันที่เธอรอมา10 ปีจากจุดนี้เรากำลังเข้าสู่เหตุการณ์ที่ถูกเล่าอย่างทรงพลังในบทละครอากาเมมนอนของเอคิลิสไคลเทมเนสตราออกมาต้อนรับสามีของเธออย่างสมเกียรติไม่มีดาบในมือไม่มีทหารล้อมเขาไม่มีสัญญาณของการกบฏตรงกันข้ามทุกอย่างดูเหมือนการต้อนรับวีรบุรุษนางสั่งให้ปูผ้าหรูหราสีม่วงแดงบนพื้นแล้วเชื้อเชิญอากาเมมนอนให้เดินบนพรมเข้าสู่พระราชวังอากาเมมนอนลังเลการเหยียบลงบนสิ่งของหรูหราที่เหมาะกับเทพเจ้ามากกว่ามนุษย์อาจจะดูโอหังเกินไปแต่ไคลเทมเนสตราค่อยๆโน้มน้าวเขาและท้ายที่สุดกษัตริย์ก็ยอมเขาก้าวลงจากรถศึกเหยียบลงบนผ้าและเดินเข้าสู่พระราชวังด้านนอกยังเหลือแคสซันดราเธอไม่ยอมเข้าไปเพราะเธอรู้ว่ามีอะไรรออยู่ข้างในในภาพนิมิตของเธอพระราชวังแห่งนี้เต็มไปด้วยความรุนแรงจากอดีตเธอมองเห็นอากาเมมนอนกำลังจะตายและเลวร้ายยิ่งกว่านั้นเธอรู้ว่าเมื่อเดินผ่านประตูเข้าไปเธอเองก็จะไม่กลับออกมาเช่นกันแต่คำสาปของคาสซันดราทำงานอีกครั้งไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้ท้ายที่สุดเธอเดินเข้าไปและประตูพระราชวังก็ปิดลงสำหรับชายที่ผ่านสงครามมานับ10 ปีนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกปลอดภัยที่สุดเขากลับถึงบ้านแล้วกำแพงของไมซินีอยู่รอบตัวกองทัพศัตรูอยู่ห่างออกไปอีกฟากของทะเลสงครามจบแล้วแต่การโจมตีจะเกิดขึ้นจากคนที่อากาเมมนอนไม่มีเหตุผลที่จะยกโล่ขึ้นป้องกันไคลเทมเนสตราใช้ผ้าหรือสิ่งที่คล้ายตะข่ายพันอากาเมมนอนจนเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือต่อสู้ได้อย่างอิสระจากนั้นเธอก็ลงมือกษัตริย์ผู้เคยบัญชาการกองทัพทั้งหมดของกรีกชายที่ใช้เวลานับ10 ปีล้อมหนึ่งในเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดในตำนานชายที่รอดชีวิตจากสงครามที่พรากชีวิตวีรบุรุษไปมากมายกลับถูกสังหารภายในบ้านของตัวเองไม่มีแนวทหารให้บัญชาการไม่มีอะคิลิสไม่มีเอแจ็กซ์ไม่มีโอดิซิอุสไม่มีสนามรบให้หนีมีเพียงกษัตริย์คนหนึ่งที่ถูกจับอยู่ในกับดักและภรรยาที่รอวันนี้มานานนับ10 ปีคาสซันดราก็ถูกสังหารตามไปด้วยและนั่นคือเวอร์ชั่นที่ทำให้ภาพของเธอกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังที่สุดของโศกนาฏกรรมกรีกชัยชนะของอากาเมมนอนจบลงตรงนี้ไม่ใช่ใต้กำแพงทรอยแต่ภายในกำแพงบ้านของเขาเองแต่ถ้าคิดว่าการตายของอากาเมมนอนคือจุดจบของเรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นเพียงการเปิดวงจรครั้งใหม่ไคลเทมเนสตราและอีจิทัสครองอำนาจต่อแต่ลูกๆของอากาเมมนอนยังมีชีวิตอยู่หนึ่งในนั้นคือโอเรสติสและเมื่อเวลาผ่านไปโอเรสติสก็กลับมาครั้งนี้เขาคือคนที่ต้องเผชิญคำถามแบบเดียวกับที่หลอกหลอนครอบครัวนี้มาหลายชั่วอายุคนหากคนในครอบครัวของคุณถูกฆ่าคุณมีสิทธิ์ฆ่าคนที่ทำเพื่อแก้แค้นหรือไม่โอเรสติสเลือกแก้แค้นให้พ่อและคนที่เขาต้องฆ่าก็คือแม่ของตัวเองจากนั้นวงจรก็สมบูรณ์คนรุ่นหนึ่งฆ่าคนรุ่นถัดไปสามีทำลายลูกสาวภรรยาฆ่าสามีและลูกชายกลับมาฆ่าแม่นี่คือเหตุผลที่เรื่องของ House of Atreus อยู่รอดมาได้กว่า 2,000 ปีเพราะภายใต้เรื่องราวของเทพเจ้าคำสาปและวีรบุรุษมันกำลังพูดถึงสิ่งที่เป็นมนุษย์อย่างมากความโกรธศักดิ์ศรีความสูญเสียและคำถามที่ว่าถ้าทุกคนเชื่อว่าตัวเองกำลังแก้แค้นอย่างยุติธรรมแล้วความรุนแรงมันจะจบลงตรงไหน
ทุกวันนี้ถ้าเราเดินผ่านไลออนเกตเข้าไปในซากเมืองของไมซินีเราจะไม่พบอากาเมมนอนนั่งอยู่บนบัลลังก์ไม่มีเสียงรถศึกไม่มีทหารกลับจากทรอยเหลือเพียงก้อนหินกำแพงและเศษซากของอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองเมื่อกว่า 3,000 ปีก่อนเราไม่สามารถยืนยันได้ว่ากษัตริย์อากาเมมนอนในแบบที่โฮเมอร์และนักเขียนกรีกเล่ามีตัวตนอยู่จริงหรือไม่แต่ไมซินีมีอยู่จริงทรอยมีอยู่จริงและโลกยุคสำริดที่กลายเป็นฉากหลังของเรื่องราวเหล่านี้ก็เคยรุ่งเรืองอยู่จริงก่อนจะล่มสลายและทิ้งเศษเสี้ยวความทรงจำเอาไว้ให้คนรุ่นหลังสร้างเป็นตำนานสิ่งที่น่าสนใจก็คือในบรรดาวีรบุรุษทั้งหมดของสงครามทรอยอากาเมมนอนอาจเป็นหนึ่งในตัวละครที่แสดงด้านมืดของชัยชนะได้ดีที่สุดเขายอมสูญเสียลูกสาวเพื่อออกไปทำสงครามเขาปล่อยให้ศักดิ์ศรีทำลายความสัมพันธ์กับนักรบที่ดีที่สุดของตัวเองเขาใช้เวลา10 ปีเพื่อเอาชนะเมืองหนึ่งและเมื่อเมืองนั้นพังลงเขาก็คิดว่าตัวเองชนะแล้วแต่บางอย่างที่เขาทิ้งเอาไว้เมื่อ10 ปีก่อนกำลังรอเขาอยู่ไครเทมเนสตราไม่ได้ลืม House of Atreus ไม่ได้ลืมและอดีตของอากาเมมนอนก็ไม่เคยหายไปไหนท้ายที่สุดชายผู้สามารถพิชิตทรอยได้กลับไม่สามารถพิชิตผลจากการตัดสินใจของตัวเองและบางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลที่เรื่องของอากาเมมนอนยังถูกเล่ามาจนถึงทุกวันนี้เพราะศัตรูที่อันตรายที่สุดของคนเราบางครั้งอาจไม่ใช่ศัตรูที่ยืนอยู่ตรงหน้าแต่มันคือสิ่งที่เราเคยทำเอาไว้และคิดว่ามันผ่านไปแล้วถ้าชอบเรื่องราวจากโลกกรีกโบราณแบบนี้ฝากกดติดตามบีวอนไว้ด้วยนะครับและถ้าอยากให้ตอนต่อไปของเราเดินตามโอริทิสเข้าไปดูว่าเขาจะแก้แค้นให้อากาเมมนอนและเผชิญหน้ากับคำสาปของ House of Atreus ได้อย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ